大早上的，这枯井闹鬼了。เพิ่งยังจะคายมันออกมาอีกสินะฉันอยากรู้ว่าคุณจะอาเจียนได้มากแค่ไหนลองคิดจะเอาชนะฉันได้ไหวพริบเหรอมาดูกันว่าบ่อน้ำที่ชำรุดของคุณจะสูบน้ำได้มากแค่ไหนนายพลได้รินน้ำหยดสุดท้ายให้แก่พี่น้องร่วมรบที่บาดเจ็บสาหัสมันจะใช้งานได้นานแค่ไหนแหล่งน้ำถูกตัดขาดบ่อน้ำเก่าแห้งเหือดไปแล้วท่านนายพลออกไปกันเถอะจะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้อย่างไรเบื้องหลังช่องเขาซันเซ็ตพาดมีประชากรอาศัยอยู่300,000 คนคุณขอให้ฉันถอนตัวแต่ท่านนายพลเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นในเช้าวันพรุ่งนี้พี่น้องของฉันจะตายเพราะกระหายน้ำฉันจะออกคำสั่งฆ่าม้าศึกและดื่มเลือดของพวกมันแม้ว่าเราทุกคนจะตายที่นี่ในวันนี้ก็ตามนายพลจะไม่ถอยแม้แต่ครึ่งก้าวเด็ดขาดเสียงอะไรมีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นในบ่อน้ำน้ำก็คือน้ำโอ้พระเจ้าราชาแห่งลูปรากฏตัวแล้วน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นเองที่ช่วยชีวิตเขาไว้น่ารักจังมันหวานกว่าน้ำแร่ใดๆที่ฉันเคยดื่มมาเลยปริมาณน้ำนี้มหาศาลมากนี่ไม่ใช่น้ำปูใต้ดินธรรมดาที่พุ่งออกมาอย่างแน่นอนช่างมันเถอะฉันจะดื่มมันอีกรอบฝ่ายบริหารจัดการทรัพย์สินควรมาคุยกับฉันเต็มหรือยังมีเสียงสะท้อนไหมเต็มหรือยังมีเสียงสะท้อนไหมมีคนกำลังพูดคุยกันอยู่ที่บ่อน้ำทั่วไปต้องเป็นเทพเจ้าราชาแห่งมังกรที่ส่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ลงมาตอนนี้มันปรากฏออกมาแล้วขอถามได้ไหมครับว่าเทพเจ้าองค์ใดสถิตอยู่ที่ก้นบ่อชูยานผู้บัญชาการกองกำลังรักษาการที่ด่านพระอาทิตย์ตกในนามของทหารและพลเรือนทุกคนในเมืองนี้เราขอกราบไหว้ด้วยความสำนึกในพระคุณของเทพเจ้าที่ประทานน้ำให้แก่เรายามพระอาทิตย์ตกชูเยียนในนามของทหารและพลเรือนทั้งหมดในเมืองได้ก้มกราบเพื่อขอบคุณเทพเจ้าที่ประทานพรด้วยน้ำให้อะไรกันเนี่ยยามรักษาการซันเซ็ตพาดคนข้างล่างได้ยินฉันไหมเทพเจ้าอะไรฉันเป็นเจ้าของที่ดินบริเวณลานนี้คุณเป็นเจ้าของบ้านใช่ไหมรับผิดชอบดูแลบ่อน้ำของบ้านคุณเป็นเทพเจ้าหรือเปล่ารายงานต่อเจ้าของบ้านท่านผู้ทรงคุณวุฒิอมตะชูหยานเด็กสาวธรรมดานายพลหน่วยรักษาชายแดนภาคเหนือของอาณาจักรเนต้าเซียขณะนี้ถูกกองทหารอนาระยะชนล้อมอยู่ที่ซันเซ็ตพาดขอขอบคุณท่านผู้ทรงคุณธรรมที่ประทานฝนอันแสนหวานนี้มาให้ช่วยชีวิตพวกเราด้วยพรมแดนทางเหนือของอาณาจักรต้าเซียโอ้พระเจ้านี่มันบ่อน้ำอะไรสักอย่างที่เป็นประตูมิตรเวลาหรือเปล่าเนี่ยให้ฉันวางอะไรบางอย่างลงไปนะหยิบขึ้นมาดูสิท่านผู้ทรงคุณวุฒิแห่งสวรรค์ได้มอบของขวัญให้เบามากเหล็กศักดิ์สิทธิ์ชนิดนี้ทำมาจากอะไรกันแน่เบาและเนียนนุ่มเหลือเกินคุณเห็นถ้วยนี้ไหมรีบไปหยิบปากกาและหมึกมาคำตอบของเทพและหญิงมนุษย์ถูกบรรจุไว้ภายในวัตถุวิเศษแล้วชูหยานหญิงสาวมนุษย์ธรรมดากับวัตถุวิเศษของเซียนผู้ทรงคุณวุฒิมันเชื่อมโยงกับยุคโบราณจริงๆอย่าเรียกฉันว่าท่านผู้ทรงคุณธรรมแต่ผมชื่อเฉินครับเหตุการณ์เลวร้ายลงเรื่อยๆเชื่อมต่อแม่ทัพและเหล่าเทพได้ประทานหมอกลงมาอีกครั้งนี่คืออะไรเนื้อนุ่มมากแต่จานนี้เป็นพาสต้าที่หนักท้องอมตะถามพวกเราว่าเรายังขาดอะไรอยู่มีทหารฝ่ายศัตรูกี่คนท่านนายพรอมตะท่านตั้งใจแน่วแน่ที่จะช่วยพวกเราจนถึงที่สุดใช่หรือไม่
ฝ่าบาทพระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นอมตะหากท่านเทพผู้เป็นอมตะทรงประทานอาหารแก่พวกเราได้บรรเทาวิกฤตเร่งด่วนของกองทัพของเราชูหยานเต็มใจที่จะสร้างยาเม็ดอายุยืนการบูชาที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนโอ้พระเจ้าข้อเสนอนี้คุ้มค่ามากรอสักครู่ครับท่านนายพลชูแล้วถ้าเราไม่มีอาหารกินล่ะคุณจะได้รับการบริการอย่างดีเยี่ยมสงครามเหรอวันนี้ฉันจะแสดงให้คุณเห็นว่าฉันเก่งแค่ไหนการสนับสนุนด้านโลจิสติกแบบลดมิติสมัยใหม่คืออะไรเฮ้น้องชายคุณต้องการใช้ Photoshop ทำอะไรฉันต้องการข้าวสาร300ถุงน้ำมันปรุงอาหาร200บาเรนกำลังโหลดฉันไม่มีเวลามาต่อรองกับคุณดอกฟังให้ดีฉันต้องการบางอย่างที่สามารถนำกลับไปได้ทันทีแถวนี้มีโรงงานแปรรูปเส้นก๋วยเตี๋ยวขนาดใหญ่บ้างไหมส่งซาลาเปามาให้ฉัน 20,000 ลูกมันต้องร้อนซาลาเปา2 ถึง 3,000 ลูกหนุ่มน้อยเจ้ากำลังวางแผนจัดงานเลี้ยงต่อเนื่องหรือไม่ต้องสนใจว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่มีเหรอข้างๆมีโรงงานผลิตขนมขนาดใหญ่ตั้งอยู่ซาลาเปา 20,000 ลูกที่นี่มีแกงกะหรี่แน่นอนฉันสามารถส่งให้คุณได้ภายในครึ่งชั่วโมงอาหารกระป๋องประเภทเนื้อแฮมคุณภาพดีมากหมูตุ๋นในกระป๋องเนื้อวัวกระป๋องบรรจุภัณฑ์โลหะทั้งหมดอายุการเก็บรักษานานแบบที่แค่ดึงเปิดแล้วก็กินได้เลยขอกล่องมา 10,000 กล่องจำนวน10,000 กล่องและถุงข้าวสารขนาด50 จินเหล่านั้นด้วยขอถุง 1,000 ใบก่อนครับหนุ่มน้อยเจ้ากำลังสร้างที่พักพิงอยู่หรืออุปกรณ์มากมายต้องใช้รถบรรทุกขนาดใหญ่หลายคันเป็นอย่างน้อยคุณต้องหาวิธีเอารถบรรทุกให้ได้เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาฉันต้องการให้คุณทำสิ่งนี้ให้เสร็จโดยเร็วที่สุดนำสิ่งของทั้งหมดนี้มาส่งที่บ้านของฉันสามารถดำเนินการให้เสร็จภายใน1 ชั่วโมงฉันจะให้เงินเพิ่มอีก 20,000 หยวนสำหรับค่าส่งด่วนค่าบริการด่วน 20,000 บาทโอเคฉันสัญญาว่าจะส่งภายใน1 ชั่วโมงจัดส่งถึงหน้าบ้านคุณด้วยความแม่นยำไม่ถึง1 เซนติเมตรอย่ามัวแต่ยืนอยู่เฉยๆรีบขนของขึ้นรถบรรทุกเร็วเข้านายพร้อมแต่ผู้ทรงคุณธรรมเขาจะให้เรากินอาหารจริงๆเหรอเนื่องจากเซียนเฉินสามารถส่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ช่วยชีวิตลงมาได้พวกเขาคงไม่เล่นตลกกับเราหรอกแต่นายพลเรามีประชากร 3,000 คนแม้แต่เทพเจ้าการเสกอาหารสำหรับ 3,000 คนขึ้นมาจากอากาศธาตุจะใช้มานาเท่าไหร่อย่าพูดใจอย่างไม่ระมัดระวังเราจะเข้าใจถึงความศักดิ์สิทธิ์อันสูงส่งได้อย่างไรส่งต่อคำสั่งทหารทั้งกองทัพเรียงแถวอยู่ที่บ่อน้ำรอคอยพรจากเหล่าองค์ตะห้ามส่งเสียงดังโดยเด็ดขาดใช่มีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นมีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นในบ่อน้ำเตรียมพร้อมรับคำปรึกษาทางกฎหมายตาข่ายเชือกที่เบาเช่นนี้มันสามารถรับน้ำหนักวัตถุหนักขนาดนั้นได้โดยไม่แตกหักท่านนายพลกล่องสี่เหลี่ยมเหล่านี้มันเต็มไปด้วยธัญพืชสดหรือเปล่าแกะเชือกที่มัดถุงตาข่ายออกเสบียงช่วยเหลือฉุกเฉินชุดแรกของพลเอกชูได้ถูกส่งมาถึงแล้วตรวจสอบให้แน่ใจว่าพี่น้องมีอาหารเพียงพอฟื้นฟูพละกำลังข้าวสารยังคงหนักอยู่ที่ด้านหลังแกะกล่องอากาศร้อนมากเทพตมตะได้ปรากฏตัวแล้วผู้ทรงคุณธรรมมอตะได้ปรากฏตัวเทพตมตะได้ปรากฏตัวแล้วอย่ามัวแต่ยืนอยู่เฉยๆเจ้าหลี่นำคนของเขาไปแจกจ่ายซาลาเปาทันทีจะแจกให้คนละ2 ชิ้นก่อนครับท่านใช่และนอกจากนั้นยังมีสิ่งประดิษฐ์วิเศษเหล่านี้อีกด้วย
ท่านนายคนนี้คือเนื้อมังกรใช่ไหมนั่นคือเนื้ออันศักดิ์สิทธิ์ที่ประทานมาจากผู้ทรงคุณวุฒิแห่งสวรรค์ตามที่ระบุไว้ในจดหมายเนื้อในกล่องโลหะนี้พร้อมรับประทานได้ทันทีคุณลองชิมก่อนสิผู้ใต้บังคับบัญชาไม่กล้าสิ่งนี้ได้รับพระราชทานจากบิดาผู้ล่วงลับของเราแก่ท่านนายพลสิ่งนี้ได้รับมอบให้แก่กองทัพทั้งหมดโดยผู้ทรงคุณวุฒิแห่งสวรรค์กินตามที่ฉันบอกนะนี่เป็นคำสั่งทางทหารใช่อร่อยจังอร่อยมากเลยท่านนายพลนี่คือเนื้อสัตว์ที่ช่วยชีวิตได้ทหารทั้งหลายของขวัญเหล่านี้ได้รับมอบจากท่านผู้ทรงคุณธรรมแห่งสวรรค์วันนี้ทหารทั้งกองทัพได้กินอิ่มหนำสำราญกันทั่วหน้าหากกองทัพอนารยะชนกล้าบุกเข้ามาในวันพรุ่งนี้เราจะทำให้แน่ใจว่าพวกเขาจะไม่มีวันจากไปไม่มีการคืนสินค้าขอแสดงความยินดีด้วยท่านผู้ทรงคุณวุฒิอมตะโอ้พระเจ้าทำไมแป้งถึงนุ่มขนาดนี้มันนี่ทำให้แสบคอเลยสักนิดแม้ไม่มีผักก็ตามฉันกินได้10 ชิ้นเลยอย่ากินแค่ซาลาเปาอย่างเดียวจุ่มลงในน้ำซุปของเนื้อแสนอร่อยนี้ฉันมีอายุยืนถึง40 ปีแม้ว่าฉันจะตายในสนามรบในวันนี้มันก็คุ้มค่าแล้วหลังจากได้ลิ้มรสสารอันศักดิ์สิทธิ์นี้แล้วเราต้องทำลายกองทัพศัตรูให้สิ้นซากเราต้องกำจัดพวกคนป่าเถื่อนเหล่านั้นให้สิ้นซากใช่แล้วแค่ตั้งโครงไว้เหนือบ่อน้ำแห้งนี้ก็พอติดตั้งรอกในภายหลังมันต้องสามารถรับน้ำหนักได้มากกว่า200 กะรัตอาหารกระป๋อง 10,000 กระป๋องและซาลาเปา 20,000 ลูกเมื่อสักครู่นี้เองฉันคาดว่าพวกเขากินได้แค่พออิ่มครึ่งหนึ่งเท่านั้นสำหรับการทำสงครามคาร์โบไฮเดรตยังคงมีประสิทธิภาพมากที่สุดป้อนอาหารให้แม่ทัพชูข้างล่างคุณได้ยินฉันไหมฝ่าบาทชูหยานผู้เป็นมนุษย์ธรรมดาพร้อมด้วยทหารอีก 3,000 นายกำลังรอคำสั่งอยู่ใต้ดินความเมตตาและคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ของนักบุญผู้เป็นอมตะเราจะไม่มีวันลืมทานเสร็จแล้วก็ไม่มีปัญหาข้าเตรียมหม้อใบใหญ่และถังไม้ไว้สิ่งของส่วนใหญ่จะมาถึงในเร็วๆนี้หลีกเลี่ยงการอยู่ใต้ปากบ่อโดยตรงพร้อมรับข้าวแล้วคุณคืออะไรและนี่คือข้าวท่านนายพลข้าวสารสดเยอะมากเลยนับประสาอะไรกับการกินอาหารให้เพียงพอสำหรับ3 วันแม้ว่าคุณจะกินอาหารเป็นเวลา3 เดือนก็ตามเราไม่สามารถทำทุกอย่างให้เสร็จได้ชูหยานแม่ทัพรักษาชายแดนเหนือแห่งอาณาจักรต้าเซียในนามของประชาชนทั้งเมืองและพี่น้องอีก 3,000 คนข้าพเจ้าขอคารวะและขอบคุณท่านเซียนเฉินหากท่านผู้ทรงคุณวุฒิอมตะมีความต้องการใดๆชูหยานผ่านพ้นไฟและน้ำมาแล้วฉันยอมตายเพื่อมันได้เลยข้าพเจ้าขอคารวะแด่ท่านผู้ทรงคุณธรรมอมตะโอเคหยุดสวดมนต์และเก็บข้าวสารโดยเร็วก่อไฟและปรุงอาหารคุณต้องรับประทานอาหารให้เพียงพอเพื่อให้มีพลังงานในการทำงานเช่นเคยผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณกำลังส่งต่อคำสั่งพ่อครัวจึงรีบตั้งหม้อขนาดใหญ่10 ใบขึ้นมาทันทีหุงข้าวสดใหม่ด้วยน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ประทานมาจากเหล่าเทพตมตะคืนนี้กองทัพทั้งหมดจะได้กินอาหารมื้อใหญ่ฉลองการรบข้าวสุกแล้วทหารเป็นอย่างไรบ้างนายพลและพี่น้องของเขาทั้งหมดถูกยัดไส้จนอิ่มตอนนี้ทุกคนเต็มไปด้วยพลังงานเขาปรารถนาว่าเขาจะสามารถออกจากเมืองไปได้ทันทีและต่อสู้จนตายแม้ว่าจะมีอาหารและอาหารสัตว์อยู่ก็ตามอย่างไรก็ตามความเสียเปรียบด้านจำนวนของเรายังคงไม่เปลี่ยนแปลงหากกองทัพอนารยชนเปิดฉากโจมตีพายุนอกจากนี้เรายังไม่สามารถต้านทานการโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าของทหาร 50,000 นายได้ใช่แล้ว 3,000 กับ 50,000 นี่เป็นความแตกต่างที่มากทีเดียว
ต้องรายงานสถานการณ์ทางทหารให้ท่านผู้ทรงคุณธรรมทราบโดยทันทีเนื่องจากผู้ทรงคุณวุฒิอมตะนั้นมีพลังอำนาจที่จะทะลุทะลวงสวรรค์และโลกได้บางทีมันอาจช่วยชี้นำเราไปสู่ทางออกของปัญหาได้ลูกศรของเราหมดแล้วขอถามได้ไหมครับว่าท่านผู้ทรงคุณวุฒิอมตะมีกลยุทธ์ใดที่จะขับไล่ศัตรูได้บ้างหากท่านผู้ทรงคุณวุฒิอมตะสามารถประทานสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้แก่เราเพื่อปกป้องเมืองได้ชูหยานตั้งใจแน่วแน่ที่จะทำให้กองทัพอนารยะชนหลังเลือดที่ด่านพระอาทิตย์ตกดินยังมีสิ่งของมีค่าใดๆเหลืออยู่ในโกดังของเมืองบ้างไหมท่านนายพลทรัพย์สินอันมีค่าเพียงหนึ่งเดียวของเราหน้าจะอยู่ในห้องใต้ดินกล่องหยกที่ยึดมาจากพวกอนารยชนในสมัยนั้นแต่คุณไม่สามารถกินหรือดื่มสิ่งเหล่านั้นได้ย้ายทุกอย่างมาไว้ที่นี่แม้ว่าเหล่าอมตะจะไม่สนใจเรื่องของมนุษย์ก็ตามแต่เราไม่สามารถรับโดยไม่ให้ได้เช่นกันว้าวหนักจังเลยมันต้องหนักกว่า100 ปอนด์แน่ๆโอ้พระเจ้าความบริสุทธิ์และน้ำหนักนี้ลูกธนูหมดไม่มีอุปกรณ์ป้องกัน 50,000 คนต่อ 3,000 คนทหาร 50,000 นายปิดล้อมเมืองนี่เป็นยุทธวิธีสงครามปิดล้อมแบบทั่วไปจากยุคอาวุธเย็นต้องการชนะด้วยกำลังทหารที่น้อยลงเราต้องใช้ประโยชน์จากการลดมิติของเทคโนโลยีสมัยใหม่โจมตีอุปกรณ์ป้องกันขวาเดี๋ยวผมจะหาอุปกรณ์กันระเบิดที่ทันสมัยมาให้คุณอาวุธป้องปรามที่ไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตเสือดาวโบราณเหล่านั้นจะไม่กลัวตายหรอกซื้อแผ่นป้องกันแรงระเบิดที่มีความแข็งแรงสูงซื้อแตรสัญญาณเตือนภัยที่มีระดับเสียงเกิน4 เดซิเบลเป็นต้นการทำสงครามปิดล้อมในสมัยโบราณมักเกี่ยวข้องกับการโจมตีในเวลากลางคืนหรือการปิดล้อมในตอนเช้าถ้ามีไฟฉายแบบนั้นผมยอมรับเจตนารมณ์อันดีของท่านนายพลชูครับข้าจะมอบสิ่งของศักดิ์สิทธิ์ให้แก่เจ้าคืนนี้ฉันจะแสดงอะไรบางอย่างให้คุณดูอะไรคือความพิโรธที่แท้จริงของเทพเจ้าทหารป่าเถื่อน 50,000 นายใช่ไหมเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการปฏิวัติอุตสาหกรรมแห่งศตวรรษที่ 21เจ้านายมีงานใหญ่รออยู่ข้างหน้าซื้อหมวกนิรภัยสัก 2-3 ใบหรือซื้อเสื้อกั๊กสะท้อนแสงก็ได้ค้าปลีกภายนอกเลือกชั้นวางของคุณเองได้เลยอย่าซื้อของไร้ค่าพวกนั้นเลยคุณมีโล่ปราบจลาจลในสต็อกหรือไม่ฉันต้องการอันที่สูงที่สุดความเข้มข้นหนุ่มคนนี้มีความรู้ความสามารถดีเยี่ยมแบบที่วางขายในร้านของเราเป็นแบบหนาพิเศษถ้าแต่รุ่นที่แพงกว่านั้นอาจมีราคาสูงถึงหลายร้อยดอลลาร์ราคาไม่ใช่ปัญหาฉันต้องการ 3,000 บาทมีสินค้าในสต็อกหรือไม่3 หรือ 3,000 ให้นายพูดจริงเหรอเนี่ยมีสินค้าในสต็อก 3,000 ชิ้นนี่ไม่ใช่จำนวนเงินเล็กน้อยเลยบอกผมด้วยนะครับว่าคุณมีหรือไม่ถ้าไม่สำเร็จฉันจะไปงานต่อไปฉันกำลังรีบใช่ตลาดแห่งนี้นอกจากตัวฉันแล้วไม่มีโกดังไหนสามารถเก็บสินค้าได้มากขนาดนั้นอยู่ตรงโกดังหลังบ้านเลยสามารถนำออกไปได้ทุกเมื่อคุณมีเสื้อเกราะกันแทงที่ดีไหมมีสินค้าในสต็อกครบ 3,000 ชิ้นใช่ไหมสำหรับ 3,000 ชิ้นนอกจากฉันต้องการอีก2อย่างถ้าคุณไม่ทำรีบไปเอาของจากร้านอื่นมาให้ฉันหน่อยฉันจะจ่ายให้คุณทั้งหมดในครั้งเดียวคุณบอกว่าไม่มีอะไรที่คุณหาไม่ได้ในตลาดนี้ใช่ไหมสัญญาณเตือนภัยปริมาณมากระดับอุตสาหกรรมชั้นเยี่ยมไฟสปอตไลท์ดวงที่2การเปิดไฟสามารถทำให้กลางคืนสว่างไสวราวกับกลางวันได้เพื่อนนี่มันกันทั้งแรงระเบิดและแทงเลยนะมันมีทั้งแสงสว่างจ้ามากและลำโพงขนาดใหญ่นี่เป็นการรื้อถอนโดยใช้กำลังหรือเราควรจะทำสงครามทำไมฉันต้องสนใจคุณด้วยสถานที่เหล่านี้ล้วนเป็นสถานที่สำหรับพลเรือนที่ถูกกฎหมายการเตรียมโปรดแจ้งให้ฉันทราบว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนในการปรับขึ้นค่าธรรมเนียมด่วนสำหรับฉันเงิน 20,000 หยวนจะถูกขนขึ้นรถและส่งไปยังวิลล่าที่ฉันระบุไว้ภายในครึ่งชั่วโมงเป็นไปได้ไหมเหลือเชื่อมากโปรดรอสักครู่ฉันโทรเรียกคนงานทุกคนในตลาดทันทีเพื่อมาช่วยขนของขึ้นรถบรรทุกของคุณการรบของขุนพลชูในยุคอาวุธเย็นวันนี้ผมจะแสดงให้คุณเห็นว่าการโจมตีลดมิติที่แท้จริงนั้นหมายความว่าอย่างไรวันนี้ข้าพเจ้ามอบโล่ลมให้แก่ท่านโล่ชิ้นนี้คือห่วงโซ่คริสตัลสัตว์จากสวรรค์ทั้ง9ทำลายไม่ได้นอกจากนี้ยังได้รับเกราะอ่อนนุ่มเมฆไหลอีกด้วยเบาและบางราวกับผ้ากอสอย่างไรก็ตามมันสามารถช่วยป้องกันการบาดเจ็บจากดาบและของมีคมได้นอกจากนี้ยังมีโบราณวัตถุชิ้นเอกอีก2ชิ้นหากกองทัพอนารยะชนกล้าโจมตีคุณในเวลากลางคืนจากนั้นเขาสั่งให้ทหารอุดหูหลับตาลงรอจนกว่ากองทัพอนารยะชนจะเข้ามาใกล้เปิดโคมไฟวิเศษชี่หมิงฟาโปแม่ทัพอมตะตอบกลับโล่แห่งสายลมอันโปร่งใสเกราะอ่อนนุ่มดุจเมฆหมอกหอยสังที่สั่นสะเทือนสวรรค์โคมไฟที่ส่องประกายเจิดจ้าความพิโรธของเทพเจ้าแท้จริงแล้วผู้ทรงคุณวุฒิอมตะได้มอบสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ให้
วัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์ได้มาถึงแล้วโค้ชจึงรีบไปพบพวกเขากับผมทันทีชัดเจนมากไม่เพียงแต่ปราศจากสิ่งเจือปนเท่านั้นและน้ำหนักของมันเบากว่าโล่ไม้เสียคริสตัลนั้นเปราะบางเทพเจ้ากล่าวว่าสิ่งนี้ทนทานต่อดาบและหอกทำลายไม่ได้เจ้าหลี่ชักดาบออกมาและใช้พละกำลังทั้งหมดฟันใส่แม่ทัพของข้าแบบนี้ใช้ไม่ได้หากผลึกนี้แตกและทำให้คุณบาดเจ็บนี่คือคำสั่งทางทหารให้ตัดวัตถุอันศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นวัตถุอันศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงด้วยกระจกบังลมนี้ธนูและดาบโค้งของพวกอนารยชนไม่เป็นภัยคุกคามต่อกองทัพของเราอีกต่อไปแล้วพลังแห่งเทพอมตะกินลึกรีบเปิดปล่องอื่นๆทันทีกล่องสี่เหลี่ยมสีดำและกระบอกโลหะของนายพลนั่นอาจจะเป็นตะเกียงศักดิ์สิทธิ์อันเจิดจรัสที่กล่าวถึงในจดหมายของท่านผู้ทรงคุณธรรมอมตะใช่หรือไม่กับเจิ้นเทียนฟ้าอย่าลืมอุดหูทั้งสองข้างด้วยสำลีก่อนเปิดเปลือกหอยสังมิเช่นนั้นหูทั้งสองข้างจะเลือดออกสัญญาณเตือนภัยเจ้าหลี่สั่งให้ทุกคนยัดผ้าเข้าไปในหูทันทีพวกเขานำตะเกียงวิเศษและเปลือกหอยสังขึ้นไปบนกำแพงเมืองที่ซ่อนอยู่คืนนี้พวกเขาจะต้องเสียใจตามคำสั่งของคุณรายงานจากสายลับของพระราชาไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆภายในเมืองซันเซ็ตซิตี้ไม่มีแม้แต่โคมไฟสักดวงที่จุดอยู่บนกำแพงเมืองชูหยานหญิงผู้นั้นและทหารที่เหลือของเธอขาดน้ำมา3 วันแล้วพวกเขาคงเสียชีวิตเพราะขาดน้ำในเมืองเมื่อนานมาแล้วหือนั่นเป็นท่าทีที่แข็งกร้าวทีเดียวยอมตายดีกว่ายอมจำนนกษัตริย์องค์นี้จะออกพระราชกฤษฎีกากองทัพทั้งหมดรุกคืบไปข้างหน้าเด็กชายป่าเถื่อนการคุ้มครองของอมตะต้าเซียและคนอื่นๆควรล่าถอยโดยทันทีคุณยังไม่ตายสินะฮ่าถึงแม้คุณจะยังมีชีวิตอยู่แล้วยังไงล่ะแกล้งทำเป็นผีเหล่าพลธนูเตรียมพร้อมที่จะยิงเขาให้กลายเป็นเหมือนหมอนปักเข็มนิมราพันธ์เสด็จลงมาพร้อมกับตะเกียงวิเศษความพิโรธของเทพเจ้าอย่าตกใจอย่าตัดสินใจอย่างหุนหันพลันแล่นอย่าส่งคืนนี่เป็นวิธีการของผู้ทรงคุณวุฒิทางสวรรค์ใช่หรือไม่ปราบศัตรูโดยไม่ต้องสู้รบมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1 รายขับไล่ศัตรู 50,000 คนพลังของผู้ทรงคุณวุฒิอมตะนั้นไร้ขอบเขตชะตากรรมของราชวงศ์ต้าเซียยังคงไม่เปลี่ยนแปลงพลังของผู้ทรงคุณวุฒิอมตะนั้นไร้ขอบเขตพลังศักดิ์สิทธิ์อันน่าเคารพความพิโรธของเทพเจ้าการล้อมช่องเขาซันเซ็ตพาดได้ปรากฏให้เห็นแล้วทหารจีแซนเชียไม่มีผู้บาดเจ็บชูหยานนำทัพทั้งหมดโค้งคำนับเพื่อแสดงความกตัญญูต่อเทพเซียนผู้ทรงประทานชีวิตใหม่ให้แก่พวกเขาเฉพาะโสมป่าและสมุนไพรเท่านั้นพรุ่งนี้จะเป็นวันฉลองความกตัญญูอันเป็นอมตะของพระผู้ทรงคุณธรรม55 คนโบราณพวกนี้หลอกง่ายจริงๆไฟฉายหลายอันและลำโพง1 ตัวเหตุการณ์นี้ทำให้คน 50,000 คนตกใจจนปัสสาวะราดโสมป่าบริสุทธิ์จากธรรมชาติสมุนไพรจีนจากธรรมชาตินั่นเป็นสินค้าระดับสูงสุดที่เป็นที่ต้องการอย่างมากมีมูลค่าประเมินไม่ได้และหาไม่ได้อีกแล้วขั้นตอนแรกของการปกป้องเมืองและการเอาชีวิตรอดได้เสร็จสิ้นลงแล้วต่อไปได้เวลาลองเล่นเกมทำฟาร์มและค้าขายสุดแหวกแนวแล้วธุรกิจของเราเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นการขับไล่ศัตรูเป็นเพียงขั้นตอนแรกเท่านั้นเพื่อสร้างฐานที่มั่นในโลกที่สับสนวุ่นวายเราจะประสบความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อเราสร้างกำแพงสูงและกักตุนเมล็ดพืชไว้เท่านั้นโอ้พระเจ้าคุณภาพเยี่ยมมากสิ่งนี้ต้องมีอายุหลายร้อยปีแน่ๆท่านต้องการชมอะไรครับผมมีเรื่องธุรกิจสำคัญที่จะต้องหารือกับผู้จัดการใหญ่ของคุณครับ
นามสกุลของฉันคือซันผู้จัดการวันโป๊กเกอร์ชายหนุ่มคนนั้นดูคุ้นหน้าคุ้นตาพวกเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากผู้จัดการซุนลืมตาขึ้นเต่าตัวนี้ลวดลายลวดเหล็กเหลือเชื่อมากถ้าทั้ง5ล้วนงดงามหนุ่มน้อยหมูตัวนี้ถูกปรุงสุกมาแล้วอย่างน้อย500 ปีคุณไปขุดสิ่งนี้มาจากป่าบนภูเขาที่ห่างไกลแห่งไหนกันเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลเรื่องแหล่งที่มาบอกมาได้เลยว่าคุณสามารถบริจาคได้เท่าไหร่คุณมาหาฉันสิฉันคิดว่าพวกเขาแค่ต้องการเงินด่วนเท่านั้นและฉลาดราคาคงที่30 ล้านฉันจ่ายเงินเองการชำระเงินและธุรกรรมสามารถดำเนินการให้เสร็จสิ้นได้ในวันนี้ไหนๆก็ไหนแล้วเราก็รวบรวมชิ้นส่วนวัสดุเหล่านี้ไปด้วยเลยดีกว่าขี้เกียจไปที่อื่นนี่คือหยกเหอเถียนคุณภาพเยี่ยมคราสนิมบ่งบอกว่าเป็นหยกโบราณจากเหมืองเก่าแก่น้องชายคุณเป็นใครกันแน่นักธุรกิจที่เดินผ่านไปมาเรามาคำนวณราคาหยกด้วยกันเถอะบอกราคาทั้งหมดมาหน่อยครับต่อไปผมจะสร้างระบบโลจิสติกส์ที่มีความปลอดภัยอย่างสมบูรณ์แบบระบบขนส่งมวลชนความลับของบ่อน้ำแห่งนี้จะต้องไม่ถูกเปิดเผยให้ใครรู้เด็ดขาดที่อยู่ดังกล่าวอยู่ในย่านวิลล่าของเขตเจียงไห่ฉันต้องการให้คุณทำเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สร้างห้องกระจกที่ปิดมิดชิดคนภายนอกไม่ควรสามารถมองเข้าไปข้างในจากภายนอกได้อย่างไรก็ตามไม่มีการจำกัดงบประมาณงานต้องเสร็จภายใน3 วันฉันพาคนมาเริ่มงานในช่วงบ่ายเจ้านายที่ดีเราจะจัดการให้ทันทีหนุ่มน้อยเมล็ดพันธุ์แค่นี้พอสำหรับปลูกได้หลายร้อยไร่เลยนะทำไมคุณถึงซื้อเยอะขนาดนั้นฉันบรรจุเมล็ดข้าวที่ปลูกบนภูเขาแห้งแล้งลงในบรรจุภัณฑ์ของเงิน 2,000 จินด้วยปุ๋ยผสมเมียวซูก่อนอื่นให้บรรจุสินค้าแต่ละชิ้นลงในถุง100 ใบก่อนโอเคลูกค้ารายใหญ่พลั่วจอบมีดพระเลื่อยเหล็กทั้งหมดสั่งซื้ออย่างละ 1,000 ชิ้นกันเถอะนอกจากนี้ยังมีรถเข็นมือไม้สำหรับแบกของและถังเก็บน้ำขนาดใหญ่ด้วยปูนซีเมนต์สกปรกแต่หักคุณภาพสูงอิฐแดง200 ตันแรก 50,000 หยวนใช้ตุ้มน้ำหนักที่มากที่สุดส่งไปยังคลังสินค้าหมายเลข 8 สวนโลจิสติกลาวลี่ชานเมืองทางใต้เทพเจ้าได้ปรากฏตัวแล้วของขวัญที่ท่านนายพลชูมอบให้ในวันนี้อาหารที่ไม่เหมาะสมเป็นหลักฐานสำหรับทุกวัยเมล็ดพันธุ์อันศักดิ์สิทธิ์ไม่เลือกดินดูร้ายอย่างยิ่งผลผลิตต่อหมูสามารถสูงถึงหลายพันจินหรืออาจถึงหลายหมื่นจินเลยทีเดียวท่านนายพลท่านอ่านไปกี่ข้อแล้วครับคะผลผลิตอาจสูงถึงหลายพันหรือหลายหมื่นกิโลกรัมต่อหมู่ไร่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนจะมีผลิตภัณฑ์มหัศจรรย์อะไรที่ให้ผลผลิต 10,000 กรัตต่อไร่ได้อย่างไรนี่เป็นการกระทำที่ขัดต่อธรรมชาติพลังอมตะอันไร้ขีดจำกัดเราจะเข้าใจมันได้อย่างไรกันสิ่งที่ผู้ทรงคุณธรรมมอตะได้ทำข้อใดที่ไม่ขัดกับสามัญสำนึกเทพเจ้ากล่าวว่าเขาสามารถผลิตได้ 10,000 กิโลกรัมเขาจะสามารถผลิตได้ 10,000 จริงอย่างแน่นอนผู้ใต้บังคับบัญชาพูดพังปากลูกน้องของฉันสมควรตายท่านนายพลดูเครื่องใช้เหล็กพวกนี้สิพระเจ้าของฉันอาวุธศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้สามารถฟันเหล็กให้ขาดได้ราวกับฟันคนแท้จริงแล้วท่านหลอดผู้เป็นอมตะได้สั่งให้เราขุดดินเจ้าลี่คัดเลือกทหารที่แข็งแกร่งที่สุด 1,000 นายจากกองทัพทั้งหมดในทันทีจัดตั้งเป็นค่ายเสริมหนงคุณจะเป็นผู้นำด้วยตนเองใช่แล้วข้ารับใช้ผู้ต่ำต้อยของท่านแม้ว่ามันจะจบลงด้วยชีวิตของคนคนหนึ่งก็ตามเราต้องปล่อยให้มันฝรั่งนี้ออกดอกในยามพระอาทิตย์ตกดินด้วยปักหลักให้มั่นคงรีบไปพบพวกเขาโดยเร็วผมนี้เรียกว่าซีเมนต์เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับการซ่อมแซมกำแพงเมืองและสร้างป้อมปราการโปรดจำวิธีการใช้งานจงตักเอาโคลนศักดิ์สิทธิ์ส่วนหนึ่งมาผสมกับทรายละเอียด3 ส่วนเติมน้ำแล้วคนจนข้นขึ้นหลังจากถูกกดและทำให้แห้งแล้วมันจะแข็งเหมือนหินผงซีเมนต์ที่แข็งตัวเป็นหินเมื่อสัมผัสกับน้ำผงสีเทาอมน้ำตาลนี้มันมหัศจรรย์ขนาดนั้นจริงหรือจงทำตามที่ท่านผู้ทรงคุณวุฒิอมตะได้กล่าวไว้
พื่ออยู่กับคุณตลอดไปท่านนายพลปูนปลาสเตอร์นี้มันอ่อนนุ่มและเปราะบางมากจนล้มลงได้ง่ายๆแค่ผลักเบาๆมันจะทนทานต่อเครื่องกระทุ้งประตูของกองทัพอนารยชนได้จริงหรือเทพเจ้ากล่าวว่าต้องนำไปตากลมให้แห้งเป็นเวลา1 วันส่งต่อคำสั่งส่งกำลังทหารจำนวนมากไปประจำการเพื่อป้องกันกำแพงนี้พรุ่งนี้เวลานี้ฉันจะทดสอบมีดด้วยตัวเองเจ้าหลี่กำลังใช้พลังทั้งหมดของคุณทุบมันด้วยค้อนเหล็กขนาดใหญ่เลยถ้าแม่ทัพทำลายมันนั่นจะไม่ถือเป็นการทรยศต่อเจตนารมณ์อันดีของท่านผู้ทรงคุณวุฒิอรอกหรือเลิกพูดเรื่องไร้สาระแล้วไปทุบทำลายข้าวของซะฮึมอานี่มันสัตว์ประหลาดชนิดไหนกันแข็งแกร่งดุจหินผานี่แหละคือความแข็งแกร่งที่แท้จริงและมั่นคงดุจหินผาทหารเหล่านั้นมีคุณศักดิ์สิทธิ์นี้นับประสาอะไรกับทหารป่าเถื่อน50,000 นายแม้แต่กองทัพที่มีกำลังพลนับล้านคนอย่าคิดที่จะข้ามช่องเขาซันเซ็ตพาดเด็ดขาดฉันต้องการเปลี่ยนซันเซ็ตพาสให้กลายเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์เมืองแห่งเทพเจ้าเมืองแห่งเทพเจ้าการส่งข้อความด้วยการเขียนจดหมายนั้นช้าเกินไปในที่สุดหากเกิดสถานการณ์สงครามขึ้นอย่างฉับพลันไม่มีเวลาเพียงพอที่จะติดต่อสื่อสารกันเลยหากอยู่ในช่องสนามแม่เหล็กแรงสูงเช่นนั้นการใช้เครื่องส่งรับวิทยุคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าความถี่สูงพิเศษตามทฤษฎีแล้วการสื่อสารข้ามช่วงเวลาในระยะสั้นควรเป็นไปได้นี่คือไมโครโฟนเพียงแค่กดปุ่มค้างไว้จากนั้นคุณก็สามารถสนทนากันได้แม้จะอยู่ห่างไกลการสามารถนำไปวางไว้กลางแดดเพื่อดึงพลังงานจากสวรรค์ได้ลองทำดูวันนี้เลยดีกว่าท่านผู้ทรงคุณวุฒิอมตะนั้นเป็นผู้ทรงคุณวุฒิอมตะจริงหรือชูหยานทำได้เยี่ยมมากช่วยบอกแผนที่ภูมิประเทศของบริเวณรอบจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินให้หน่อยได้ไหมฉันต้องการสร้างอาณาจักรที่เป็นของคุณชูหยานพูดออกมาสิคุณได้ยินฉันไหมฟังที่ชัดเจนพลังศักดิ์สิทธิ์อันเป็นอมตะและน่าเคารพฉันขอถามท่านผู้ทรงคุณวุฒิอมตะได้ไหมท่อสื่อสารทางไกลนี้อย่างไรก็ตามมันได้รับการกลั่นกรองโดยการสกัดแก่นแท้ของสายฟ้า9 สวรรค์9 สวรรค์อันลึกลับสายฟ้าคืออะไรนั่นเรียกว่าเสียงรบกวนพื้นหลังเลิกเรียกฉันว่าผู้ทรงคุณวุฒิอมตะตลอดเวลาเสียทีฟังดูเหมือนมาจากลัทธิศักดินาโบราณเลยต่อไปนี้เรียกผมว่าพี่เฉินก็ได้ครับหรือเรียกเขาว่าเจ้านายก็ได้คุณเข้าใจไหมหญิงมนุษย์ผู้นี้ไม่กล้าเอ่ยพระนามของเทพเจ้าโดยตรงนั่นเป็นการกระทำที่แสดงถึงการไม่ให้เกียรติอย่างร้ายแรงไม่เคารพอะไรกันนี่คือคำสั่งเมื่ออยู่ในโรมจงทำตามแบบชาวโรมันในกรณีของฉันต้องเรียกเขาว่าเจ้านายเรียกเขาว่าผู้ทรงคุณธรรมมตะอีกครั้งนับจากนี้เป็นต้นไปฉันจะตัดน้ำและอาหารของคุณเขาเป็นเจ้านายเก่าถูกต้องแล้วเอาละพอแค่นี้ก่อนเถอะคุยเรื่องไร้สาระกันแค่นี้ก่อนดีกว่าคุณไม่อยากสร้างมันเหรออิฐแดงและปูนซีเมนต์เพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอสำหรับเราจำเป็นต้องดำเนินโครงการขนาดใหญ่บางโครงการซันเซ็ตพาดมีถนนหลวงที่มุ่งหน้าไปทางทิศใต้ตรงไปยังใจกลางอาณาจักรต้าเซียของข้าพเจ้าแต่สารทางภาคใต้เราไม่ได้รับสิ่งของช่วยเหลือใดๆมาเป็นเวลา3 เดือนแล้วพวกเขาละทิ้งช่องเขาลัวหรือไปนานแล้วทำความเข้าใจลักษณะภูมิประเทศทั่วไปของการสู้รบโดยมีฝ่ายหนึ่งหันหลังให้แม่น้ำแล้วภายในเมืองล่ะมีพื้นที่โล่งกว้างเยอะไหมเดิมทีเมืองนี้มีประชากร100,000 คนแต่สงครามหลายปีผู้คนต่างอพยพหนีลงใต้ไปนานแล้วขณะนี้พื้นที่ส่วนใหญ่ของเมืองอยู่ในสภาพพังทลายพื้นที่โล่งนั้นมีเส้นรอบวงหลาย10 ไมล์ที่นี่ถือเป็นสนามทดสอบที่สมบูรณ์แบบเลยทีเดียวท่านนายพลชูฟังให้ดีฉันต้องการเปลี่ยนซันเซ็ตพาดให้กลายเป็นป้อมปราการที่ไม่มีใครเอาชนะได้สร้างฟาร์มไฮเทคไปพร้อมกันฟาร์มใช้สำหรับเพาะปลูกที่ดินด้วยเพราะเพียงไม่กี่อันคุณจะใช้เวลาขุดนานแค่ไหนรอจนกว่าฉันจะหาพวกสัตว์ในตำนานมาให้คุณเดี๋ยวผมจะแสดงให้คุณเห็นว่าบริษัทก่อสร้างขนาดใหญ่ที่มีผลงานโดดเด่นนั้นเป็นอย่างไรทุกอย่างพังทลายลงทุกอย่างพังทลายลงเจ้านายมาแล้วน้องชายกำลังมองอะไรอยู่เหรอเครื่องไถพรวนขนาดเล็กหรือเครื่องเก็บเกี่ยวฉันอยากซื้อกระทิงเหล็กคันนี้มีแรงม้าสูงสุดราคาต่อหน่วยเท่าไหร่โยชิฮัวนี่คือเครื่องไถพรวนแบบโรตารี่ดีเซลขนาด15 แรงม้าทรงพลังมากราคาขายปลีก 8,500 ชั้นต้องการ100 ชิ้นเท่าไหร่100 หน่วย
我要100台。เราไม่เพียงต้องการเครื่องไถพรวนขนาดเล็ก100เครื่องเท่านั้นฉันก็อยากได้รถ3ล้อไฟฟ้าขนาดเล็กแบบนั้นเหมือนกันขอรถ200คันจัดหาเครื่องกำเนิดไฟฟ้าดีเซลขนาด10กิโลวัตต์ให้ผมอีก10เครื่องเติมน้ำมันดีเซลบริสุทธิ์สูง200บาเรลของทั้งหมดอยู่ในโกดังขนาดใหญ่ด้านหลังแต่พี่น้องสิ่งนี้เป็นของจริงมีมากเกินไปสามารถใช้รถพ่วงพ่วงหลายคันในการบรรทุกและขนส่งได้ฉันจะออกค่าจัดส่งเองค่าบริการด่วน 20,000 ขนส่งตรงไปยังคลังสินค้าหมายเลข 8ของนิคมโลจิสติกลาวลี่ในเขตชานเมืองทางใต้จากนั้นผมจึงนำรถของตัวเองไปรับสินค้าดำเนินการอย่างรวดเร็วบะหมี่ไก่ตุ๋นบอสถังตัวแทนจำหน่ายประเภทนั้นขอกล่องมา 5,000 กล่องเร็วเข้าให้รถคันหน้าไปก่อนเร็วเข้าให้รถคันหน้าไปก่อนสัตว์ในตำนานของเจ้านายกำลังจะมาถึงแล้ว老板的神兽要降临了นี่คืออะไร这是何物นี่อาจจะเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามผู้แข็งแกร่งดุจเหล็กกล้าในตำนานจากสวรรค์หรือเปล่าอย่าแต่ต้องสิ่งนี้มันเรียกว่าเครื่องไถพรวนขนาดเล็กใช้สำหรับไถพรวนดินและปลูกมันฝรั่งเจ้าลี่ไปทางด้านขวาของเครื่องคุณเห็นเชือกสีดำนั่นไหมฉันเห็นเจ้านายแล้วจับที่ด้ามจับจงใช้กำลังสูงสุดที่คุณใช้สังหารศัตรูตามปกติดึงออกอย่างกระทันหันอย่าปล่อยมือครับท่านคุณแม่ที่รักของฉันโอ้ปีศาจกล่องเหล็กใบนี้บรรจุสัตว์ประหลาดอยู่ข้างในมันปล่อยควันดำออกมามันจะกินคนฮ่านั่นคือเสียงเครื่องเริ่มทำงานควันดำนั้นคือควันไอเสียดันราวทั้งสองข้างออกแล้วเดินไปข้างหน้าสนุกดีใช่ไหมล่ะนี่เป็นเพียงตัวอย่างแรกจากทั้งหมด100ตัวอย่างรีบส่งคนไปดึงส่วนที่เหลือขึ้นมาฉันจะเตรียมม้าไฟฟ้าไว้ให้คุณด้วยอาหารเลิศรสจากสวรรค์ภายในบรรจุบะหมี่แห้งและเครื่องปรุงรสเทน้ำเดือดลงไปแล้วเคี่ยวไฟอ่อนๆคุณสามารถกินมันหมดได้ในเวลาเท่ากับที่คุณดื่มชาไป1 อึกและน้ำสีดำนั้นเรียกมันว่าน้ำแห่งความสุขคนละ1 ขวดแค่บิดเปิดก็ดื่มได้เลยพระเจ้าของฉันน้ำหอมกลิ่นอะไรคะแม้แต่ตับมังกรและไขกระดูกฟีนิกซ์จากแดนสวรรค์ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนี่มันสุดยอดมากเส้นบะหมี่พวกนี้เหนียวนุ่มมากเลยซุปนี้เข้มข้นมากตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วมีพลังวิเศษบางอย่างไหลเวียนอยู่ภายในตัวฉันท่านนายพลเส้นลมปราณทั้งหมดในร่างกายของข้าพเจ้าเปิดออกแล้วดีรายงานต่อนายพลพบทหารม้า500นายห่างจากประตูทางทิศใต้20 ลี้พวกเขาชักธงมังกรของราชวงศ์ต้าเซี่ยขึ้นคุณมาทำอะไรที่นี่ตอนนี้คุณจะมารับศพของเราไปหรือไม่เลขที่ข่าวการถอยทัพของกองทัพอนารยะชน 50,000 นายเรื่องนี้คงถูกสายลับของศาลค้นพบเข้าแล้วพวกเขาไม่ได้มาเพื่อเก็บศพพวกเขามาเพื่อเก็บลูกพีชขึ้นไปบนกำแพงเมืองแล้วลองดูสิการเผชิญกับความยากลำบากนั้นคือการเดินทางเกิดอะไรขึ้นเจ้าเด็กเหลือขอชูหยานเอาเงินมาจากไหนมาซ่อมกำแพงเมืองสีขาวเท่านี้หินคืออะไรใครจะมาบ้างสันเสษพาดห้ามบุคคลใดเข้าใกล้โดยไม่ได้รับอนุญาตโดดเด่นและงดงามเจ้าหน้าที่ท่านนี้เป็นทูตพิเศษของราชสำนักตรวจสอบตามพระราชกฤษฎีกาคุณนี่เพียงแต่ไม่ต้อนรับเท่านั้นแล้วพวกเขาก็เดินอดดีไปมาทำไมคุณยังไม่เปิดประตูเมืองล่ะขออนุญาตเข้าไปตรวจสอบโกดังสินค้าครับค่ะตรวจสอบคลังสินค้า3 เดือนนี้ทหารเคี้ยวใบยาสูบคุณดื่มน้ำโคลนจากที่ไหนขณะนี้กองทัพอนารยะชนได้ล่าถอยไปแล้วคุณวิ่งมาที่นี่พอแล้วกับเรื่องไร้สาระกองทัพคนป่าเถื่อนล่าถอยไปแล้วนั่นคืออำนาจอันน่าเกรงขามของราชสำนักทหารยามพังประตูเมือง
การโค่นล้มชูหยานและต้องการเข้าเมืองเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยม想进城好啊เรามาขยายขอบเขตบทบาทของทูตจักรวรรดิกันเถอะ钦差大人开开眼得嘞ขึ้นคุณฉลาดที่รู้ว่าอะไรดีต่อตัวเอง算你识相เจ้านายกำลังมีปัญหาเกิดอะไรขึ้นเครื่องไถพรนขนาดเล็กของฉันเสียแล้วฉันปวดท้องเพราะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือเปล่าทูตหลวงได้เดินทางมาถึงแล้วเราทำให้พวกมันหวาดกลัวจนหนีไปเพราะสัตว์ในตำนานของคุณแล้วแต่สิ่งนี้หมายความว่าเราได้ตัดขาดความสัมพันธ์กับราชวงศ์ต้าเซี่ยอย่างสิ้นเชิงแล้วฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องร้ายแรงท่านเวลาพอดีสูดหายใจเข้าท่านแม่ทัพชูท่านอยากเป็นจักรพรรดินีหรือหัวหน้าครับหมายความว่าเราควรจะทำตรงกันข้ามเลยเหรอครับ老板您的意思是โดรน10 ลำบวกจรวด100 ลูกสินค้าจะมาถึงพรุ่งนี้แล้วพวกเขาจะได้รู้ว่าการครองความเป็นใหญ่ทางอากาศนั้นหมายความว่าอย่างไรกันแน่หญิงสามัญชนคนหนึ่งเต็มใจที่จะติดตามเจ้านายของเธอเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้จรวด1 ล้านลูกนอกจากนี้ฉันยังต้องการท่อที่หนาที่สุดและให้เสียงดังที่สุดด้วยมันสามารถบานสะพรั่งกลายเป็นดอกไม้ขนาดใหญ่หลากสีสันบนท้องฟ้าได้วิธีลดถ้าไม่เพียงพอจากนั้น2 ล้านรอบรวมถึงแบบพกพาด้วยปืนกลแกตะลิงที่สามารถยิงได้100 นัดต่อเนื่องเราต้องการอะไรก็ได้ที่ส่งเสียงดังมากๆน้องชายไม่นะคุณเฉินคุณจะไม่จุดประทัดเหรอคุณกำลังระเบิดภูเขามีสินค้าเยอะมากเรายังต้องจัดหาสินค้าจากโรงงานชั่วคราวให้คุณอยู่ชั้นจะออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดเอง4 ชั่วโมงต่อมาฉันต้องไปที่คลังสินค้าของโรงงานโลจิสติกในชานเมืองทางใต้เมื่อได้เห็นสิ่งเหล่านี้ถ้าฉันทำไม่ได้ฉันจะเปลี่ยนมันข้อถัดไปสามารถกำจัดได้อย่างสมบูรณ์ตราบใดที่ยังมีเงินอยู่ฉันจะสั่งซื้อดอกไม้ไฟทั้งหมดในจังหวัดมาให้คุณเจ้านายคุณมีโปรเจคเตอร์โฮโลแกรมสำหรับใช้งานกลางแจ้งบ้างไหมใช่คุณต้องการลงคะแนนให้ใครมันใหญ่แค่ไหนยิ่งภาพฉายมีขนาดใหญ่เท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นตามหลักการแล้วภาพลวงตาควรปรากฏขึ้นในอากาศฉันก็อยากได้แบบนั้นเหมือนกับลำโพงขนาดมหึมาที่สามารถสั่นสะเทือนหูของคุณได้อย่างรุนแรงจนอาจทำให้หูคุณสั่นสะท้านได้นอกจากนี้ที่นี่ขายโดรนด้วยหรือไม่ภาพถ่ายทางอากาศจากโดรนคุณต้องการอันไหนเล็กเกินไปไม่น่าสนใจฉันอยากได้โดรนขนาดใหญ่เหล่านั้นให้ฉัน10และฉันจำเป็นต้องแก้ไขส่วนล่างด้วยดัดแปลงมันให้เป็นอุปกรณ์ที่สามารถพ่นผงด้วยการใช้ผ้าโฮโลแกรมของ Big Brother บวกกับการพ่นผงจากโดรนนี่คือการกำหนดค่าของรถยนต์ไฟฟ้าสมรรถนะสูงระดับท็อปไม่ว่าจะเป็นเทศกาลใดก็ตามบอกมาได้เลยว่าคุณรับมือไหวไหมทุกอย่างแก้ไขได้ถ้าคุณจ่ายเงินคุณต้องการสร้างภาพลักษณ์แบบไหนฉันจะมอบให้คุณตอนนี้เลยภาพนี้สร้างขึ้นโดยใช้คอมพิวเตอร์ใช่หรือไม่หาตัวมังกรทองมาให้ฉันหน่อยมันต้องดุดันและมีเอฟเฟกต์สายฟ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเพิ่มรูปพระพุทธรูปสีทองเข้าไปด้วยชนิดที่สว่างจ้าจนแสบตาโอเคมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้มากมายบนอินเทอร์เน็ตเราจะจัดการให้คุณทันทีชูหยานได้รับสินค้าแล้วให้เจ้าหลี่นำพี่น้องมาหลายร้อยคนเตรียมพร้อมรับการโจมตีทางอากาศจากกลุ่มเครื่องบินรบหัวหน้าครับพวกเรารอคุณมานานแล้วทหารทั้งหมดกล่าวว่าหากราชสำนักกล้ารุกรานพวกเขาจะไม่กลับมาอย่างแน่นอนนั่นแหละคือจิตใจที่ถูกต้องท่านนายพลวัตถุทรงกระบอกหลากสีเหล่านี้คืออะไรครับคะมีการวาดดอกไม้ลงบนนั้นด้วยนี่อาจจะเป็นของขวัญจากเจ้านายหรือเปล่าโจรวิญญาณสวรรค์มีดินปืนอยู่ในปากคุณอยากเป็นหมูหันย่างไหมหัวหน้าครับโปรดใจเย็นๆครับฉันจะใช้สิ่งนี้อย่างไรนี่เรียกว่าดอกไม้ไฟชูหยานเห็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนั้นหรือเปล่านั่นคือไฟแช็กกระลม55แค่กดมันก็พ่นไฟได้แล้วคุณหยิบชนวนที่จุดไฟแล้วขึ้นมาจากนั้นวิ่งให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้อุปกรณ์จุดไฟที่น่าทึ่งจริงๆไม่ต้องใช้กล่องไม้ขีดไฟไม่จำเป็นต้องเจาะไม้ด้วยนิ้วเดียวเท่านั้นอุจจาระสามารถก่อให้เกิดไฟไม่ได้รีบกลับโอ้
เหล่าเทพเจ้าพิโรธและนี่คือการลงโทษจากพระเจ้านี่เป็นตำนานจากสวงสวรรค์งดงามเหลือเกินน่าหวาดกลัวเหลือเกินโอ้พระเจ้าหากพลังนั้นตกใส่ฝูงชนแม้จะสวมเกราะเหล็กก็ตามพวกเขาคงถูกระเบิดจนเหลือแต่เท่าฐานใช่ไหมเจ้านายเก่าท่านได้ประทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ให้แก่เราโดยไม่ทันตั้งตัวเลยฮ่าทำลายโลกนั้นเหรอไร้สาระสิ่งนี้มีไว้แค่เพื่อสร้างเสียงเท่านั้นอย่างไรก็ตามมันเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมสำหรับการทำให้คนกลัวอย่างแน่นอนหัวหน้าครับเสียงดังเกินไปแล้วครับการระเบิดเมื่อสักครู่นี้ฉันรู้สึกเหมือนทวดของฉันกำลังเรียกฉันจากเบื้องล่างนี่คืออะไรฉันส่งเงินให้คุณ1 ล้านแล้วเมื่อวันนั้นมาถึงคุณจัดรูปขบวนเล็งไปที่หัวของศัตรูจนกว่าจะหมดไปตามคำสั่งข้าพเจ้าได้สิ่งของศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้มาแล้วแม้ว่าราชสำนักจะส่งทหารมาถึง1 ล้านนายก็ตามฉันสามารถทำให้พวกเขาล่าถอยไปได้โดยไม่ต้องต่อสู้อย่าดีใจจนเกินไปสิ่งที่ดีที่สุดยังมาไม่ถึงเห็นโครงเหล็กขนาดใหญ่นั่นไหมนั่นคือโดรนชื่อรหัสเทียนบิงหมายเลข1ชูเหยียนเธอควรมาเรียนรู้วิธีใช้งานสิ่งนี้ด้วยตัวเองความมันคือกล่องสีดำที่มีแท่งเล็กๆ2 แท่งอยู่ข้างในไม้ทางด้านซ้ายค่อยๆดันขึ้นช้าๆอย่าดันแรงเกินไปมันบินขึ้นไปพระเจ้านกอินทรีภูเขาคลั่งไปแล้วดึงจอยสติ๊กอย่างรวดเร็วเจ้าหลี่หยิบกล่องขึ้นมาพ่อตลกมากเลยค่อยๆผลักสิ่งนี้ช้าๆนะมันเต็มไปด้วยพลังชีวิตพวกคุณฝึกฝนให้มากขึ้นนะฉันจะบอกวิธีลงหลังจากที่คุณฝึกฝนเสร็จแล้วรายงานระบุว่าพบกองกำลังฆ่าศึกขนาดใหญ่ทางตอนใต้จำนวนประชากรที่คาดการไว้ไม่น้อยกว่า100,000 คนทหาร100,000 นายในที่สุดมันก็มาถึงแล้วเมื่อราชสำนักต่อสู้กับกองทัพอนารยชนราชสำนักกลับหวาดกลัวราวกับเต่าพวกเขายินดีที่จะทุ่มเงินมหาศาลเพื่อจัดการกับคนของตัวเองนายพลแพงคุณคิดอย่างไรนั่นคือซันเซ็ตพาดนางจิ้งจอกเจ้าเล่ห์อย่างชูหยานต้องใช้เวทมนต์อะไรสักอย่างในเมืองแน่ๆขึ้นไร้สาระสิ้นดีท่านหลอดหวังท่านยังไม่เคยเห็นโลกว่างเลยการรู้สึกหวาดกลัวกับสิ่งเหนือธรรมชาติเป็นเรื่องปกติแต่ผมเป็นทหารผ่านศึกที่ผ่านการรบมานับครั้งไม่ถ้วนดูกำแพงเมืองน่านสีเทาอมเทาคุณมองไม่เห็นรอยแตกระหว่างอิฐเลยด้วยซ้ำทหาร100,000 นายแต่ละนายมีไม้เสียบลูกชิ้นพวกเขาสามารถทำให้เมืองที่สุดโทรมแห่งนี้จมอยู่ใต้น้ำได้ด้วยซ้ำนายพลแพงนั้นทรงพลังมากใครก็ได้ไปบอกชูหยานที่ยอมจำนนเมืองโดยทันทีมิเช่นนั้นนายพลผู้นี้จะทำลายซันเซ็ตผ้าจนราบเป็นหน้าดินจะไม่มีแม้แต่ใบหญ้าเหลืออยู่มีการก่อสร้างถนนอยู่ข้างหน้าขอให้ปลอดภัยบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาตห้ามเข้าใกล้ผู้ใดฝ่าฝืนกฎนี้จะต้องรับผลที่ตามมานี่หมายความว่าอย่างไรการก่อสร้างหมายความว่าอย่างไรฟังให้ดีด้านล่างนี้มาทางนี้สิความเย่อหยิ่งคือความเย่อหยิ่งขั้นสุดฉันจะออกคำสั่งกองทัพทั้งหมดอยู่ในแถวเตรียมพวกมันให้พร้อมสำหรับการสับให้เป็นเนื้อบดมีทหารฝ่ายศัตรูมากเกินไปเราเกรงว่าเราจะต้านทานไม่ไหวแล้วปลาได้กินเหยื่อแล้วกองทัพเริ่มทำการปิดล้อมได้รับมากกว่าเปิดเสียงลำโพงให้ดังสุดเปิดเพลงกุดละเวอร์ชันรีมิกและบทสวดมนต์แห่งความเมตตาอันยิ่งใหญ่ให้ฉันฟังหน่อยยานสำรวจอวกาศเทียนปิง1ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วตามคำสั่งพระธรรมจึงถูกเปิดออกเกมนี้เป็นเกมประเภทไหนหัวฉันแทบจะระเบิดแล้วการออกเสียงภาษาสันสกฤตไม่ถูกต้องที่นี่คือสวรรค์แห่งความสุขนี่คือเทพเจ้าหรืออสูรกายกันแน่อย่าตกใจอย่าหยุดค่าใช้จ่ายนั่นเป็นแผนการของศัตรูที่จะจับตัวเรานั่นเป็นสัตว์ประหลาดชนิดไหนกันนกที่ทำจากเหล็กจะบินได้อย่างไรอย่าตื่นตระหนกไปนะเหล่าพลธนู
ช่วยยิงนกพวกนั้นให้ฉันหน่อย给我把那些鸟射下来！ อาฮาฮ่าเตรียมตัวรับความโปรดปรานจากเจ้านายได้เลยมาใส่ยาลงไปกันเถอะ准备迎接老板的恩赐吧！放药！นี่คืออะไร ฉันลืมตาไม่ขึ้นเลยผมนี่แปลกจังกลิ่นหอมมากเลยนี่มันแป้ไม่ใช่เหรอชูหยานมันมืดแล้วถึงเวลาแล้วที่จะแสดงให้พวกเขาเห็นถึงทักษะอันศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงเปิดใช้งานการฉายภาพโฮโลแกรมปล่อยมังกรทองตัวนั้นให้ฉันหน่อย是。โอ้มังกรปรากฏตัวแล้วพระองค์คือพระบุตรที่แท้จริงของสวรรค์นายพลชูได้รับการคุ้มครองจากมังกรแท้โอ้พระเจ้าพวกเรากล้าที่จะโจมตีเมืองที่ได้รับการคุ้มครองจากเทพเจ้าหรือการกระทำเช่นนี้จะนำมาซึ่งการลงโทษจากพระเจ้าวิธีการทำงานของเจ้านายนั้นเหลือเชื่อจริงๆขณะนี้เจ้าเหลียกำลังเสิร์ฟอาหารจานหลักจานสุดท้ายให้พวกเขาโอเคจุดไฟเลยการจุดพลุคืออะไรเปลวไฟสวรรค์ลงมาฮ่าหยุดฆ่าฟันและหยุดพูดถึงการลงโทษจากพระเจ้าเรายอมจำนนเรายอมแพ้นายพลชูและยายทวดข้าพเจ้าเหล่าปังเชื่อมั่นในเรื่องนี้ฉันยอมจำนนพร้อมกับพี่น้องอีก100,000 คนได้โปรดเถิดเทพเจ้าทั้งหลายโปรดหยุดใช้พลังเหนือธรรมชาติของท่านเสียทีเรายินดีที่จะยอมจำนนกองทัพ100,000 นายของหัวหน้าถูกปราบปรามอย่างราบคาบโดยปราศจากการนองเลือดทำได้ดีชูหยานควรทำอย่างไรต่อไปฉันไม่จำเป็นต้องสอนคุณหรอกใช่ไหมนายพลได้ออกคำสั่งว่าผู้ที่ยอมจำนนจะไม่ถูกสังหารทุกคนวางอาวุธลงต่อแถวเพื่อเข้าเมืองผู้ที่ส่งทั้งหมดแต่ละคนจะได้รับสลาเปาไส้ขาว4 ลูกช่างก๋วยเตี๋ยวร้อนหมูตุ๋นชิ้น1ขอให้แม่ทัพบูจงเจริญขอให้เหล่าอมตะทรงพระเจริญแซ่เลี้ยงดูจักรพรรดินีได้ภายในครึ่งปีประสบการณ์การเล่นเกมนี้สุดยอดมากโลกของเจ้านายลงตัวแล้วสันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองทั่วโลกคุณเคยพูดว่าเมื่อโลกอยู่ในความสงบสุขนั่นคือเวลาที่คุณจะมาถึงผู้หญิงธรรมดาโอไม่ฉันได้สร้างหอเลือกดาวไว้ให้คุณภายในพระราชวังแล้วคุณมาได้เมื่อไหร่เราจะผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้เสียทีไหมชูเหยียนสั่งให้ข้าราชบริพารทั้งหมดเตรียมพร้อมต้อนรับจักรพรรดิหัวหน้าครับวันนี้ผมจะไปตรวจสอบบัญชีของคุณด้วยตัวเองครับจริงเดินทางไปยังอีกโลกหนึ่งเพื่อก้าวขึ้นเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่อย่างน้อยคุณควรนำอาหารท้องถิ่นขึ้นชื่อมาด้วยบ้างฉันอยู่ที่นี่ในโลกแห่งเสียงยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วการชำระบัญชีครั้งใหญ่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วรีบปูพรมแดงให้เรียบร้อยเถอะ
เปิดลำโพงทุกตัวเลย โชคดีกำลังจะมาเยือนเพื่อต้อนรับเจ้านายให้กลับสู่โลกแห่งความเป็นจริง พวกเรารอคอยการมาถึงของเจ้านายอย่างใจจดใจจ่อยินดีต้อนรับครับหัวหน้าโอเคปิดเพลงห่วยๆนั่นซะ行了，把那破歌关了。เจ้านาย老板เสื้อคลุมมังกรสวยงามและพอดีตัว龙袍不错อย่างไรก็ตามเนื้อผ้ามีคุณภาพต่ำครั้งหน้าฉันจะหาแบบกันกระสุนมาให้เส้นใยเคฟลาร์ใช้เป็นวัสดุบุภายใน下次给你弄点防弹的凯夫拉纤维当内衬ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเจ้านายแล้วท่านหัวหน้ากรุณาเข้าไปในหอเก็บดาวครับ全凭老板做主老板请入摘星楼ทำไมพวกคุณถึงนั่งอยู่เฉยๆล่ะฉันไม่ได้มาที่นี่วันนี้เพื่อฟังคำเยินยอของคุณในช่วง6 เดือนที่ผ่านมาฉันลงทุนทรัพยากรไปเท่าไหร่คุณรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นขณะนี้โลกอยู่ในภาวะสงบสุขแล้วอาณาจักรต้าเซียก็รวมเป็นหนึ่งเดียวเช่นกันถึงเวลาสสางบัญชีแล้วเจ้านายสมบัติล้ำค่าทั้งหมดในคลังสมบัติของอาณาจักรต้าเซียทั้งหมดนี้เพื่อคุณฉันได้สั่งให้คนไปตรวจสอบสินค้าคงคลังและจัดทำทะเบียนเรียบร้อยแล้วโอเคฉันไม่สนใจสิ่งของโบราณเหล่านั้นได้แก่งานเขียนผู้กันและภาพวาดรวมถึงสิ่งของที่ทำจากทองคำเงินและหยกแม้ว่าฉันจะมีอาการคงที่แล้วก็ตามแต่ผมไม่ได้ทำงานเป็นคนยกกระเป๋าทุกวันนะครับฉันต้องการผลตอบแทนในระยะยาวหัวหน้าครับกรุณาให้คำแนะนำด้วยครับอันดับแรกผลผลิตทางการเกษตรหลังยุคอาณาจักรต้าเซียฉันต้องการส่วนแบ่ง 30% นอกจากนี้ต้องเป็นสมุนไพรคุณภาพสูงและเครื่องเทศพิเศษด้วยที่2ฉันต้องการให้คุณจัดตั้งทีมสำรวจออกไปสำรวจทะเลที่ลึกลับและภูเขาสูงลึกกันเถอะการสำรวจฉันต้องการเปลี่ยนสถานที่แห่งนี้ให้กลายเป็นสวงสวรรค์หัวหน้างานที่ดีนั้นยอดเยี่ยมมากโรงเรียนอิมพีเรียนจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปแล้วจื่อได้ขึ้นเป็นครูใหญ่ด้วยตนเองหัวหน้าครับนี่คือทีมสำรวจของราชวงศ์ที่อยู่บริเวณแผ่นน้ำแข็งทางเหนือสุดครับมีการค้นพบหินประหลาดก้อนหนึ่งเยี่ยมเลยตกลงฉันจะรับของเหล่านั้นฉันห่างเหินจากโลกสมัยใหม่นานเกินไปแล้วฉันต้องกลับไปแล้วดูแลจัดการเรื่องบางอย่างให้เรียบร้อยเจ้านายครับคุณจะกลับมาอีกไหมครับเราค่อยคุยเรื่องนี้กันทีหลังนะคอยดูแลบ้านของคุณให้ดีอย่ารอจนกว่าฉันจะกลับมาพวกเขายังสร้างเครื่องจักรไอ้น้ำไม่ครบทุกแบบลืมส่งเจ้านายกลับบ้าน恭送老板เฮ้เหล่าซันโอ้พระเจ้าบรรพบุรุษของฉันยังมีชีวิตอยู่คุณเฉินคุณหายไปไหนมาตลอด3 เดือนที่ผ่านมาสมป่าอายุ500 ปีที่คุณทานครั้งที่แล้วน่ะสิในการประมูลรับมันขายได้ในราคาสูงเป็นประวัติการณ์ถึง300 ล้านเหรียญ300 ล้านเป็นเพียงเงินจำนวนเท่านี้เองความสุขความเศร้าและรักแท้และหัวใจแห่งสวรรค์และโลกก็แก่ชราลงฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงผ่านไปและคนเฒ่าคนแก่ก็จากไปแล้วฉันได้รางวัล MVP แล้ว我得了 MVP 啊